สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเที่ยวที่น้ำตกนะครับไม่สิเราพาทุกคนมาตลอดที่จังหวัดพังงานะครับแล้วก็จุดแรกวันนี้นะครับเรามาที่น้ำตกนะครับน้ำตกรามันนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันสวยงามแค่ไหนตามมาเพื่อนๆจุดที่2นะคะเราก็มาเช็คอินที่วัดสุวรรณคูหานะครับเรามาเข้าถ้ำที่นี่นะครับแล้วก็มีวิวทัศนียภาพที่สวยนะคะสำหรับถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในถ้ำนะคะตามมานะครับ
ไปนั่งเรือเอาเล่ามาซิเป็นไงบ้างตอนนี้นะคะกำลังจะนั่งเรือไป3 ช่องเหนือนะคะเรือหางยาวค่ะราคาไม่แพงนะคะ ไปกลับคนละ20 บาทค่ะที่นั่นมีอะไรบ้างไงตรงนั้นก็มี